วิทยาศาสตร์แห่งความสำเร็จในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้กันครับหากเปลี่ยนความสำเร็จให้เป็นเหตุเป็นผลทางวิทยาศาสตร์มีกฎเกณฑ์อะไรบ้างที่เราต้องรู้หนังสือเล่มนี้น่าสนใจครับในโลกใบนี้มีความสำเร็จถูกสร้างขึ้นมานับไม่ถ้วนครับแต่ถ้าหากเอาหลักการหรือเอาแพทเทิร์นมารวบรวมเป็นงานวิทยาศาสตร์มันจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับวิทยาศาสตร์แห่งความสำเร็จ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระวิทยาศาสตร์แห่งความสำเร็จชื่อน่าสนใจไหมครับคุณผู้ฟังผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ผมว่าชื่อหนังสือเขาตั้งออกมาได้สร้างสรรค์มากหากเรามองเรื่องของความสำเร็จเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือสิ่งที่สามารถอธิบายเป็นเหตุเป็นผลวัดผลได้มีที่มาที่ไปความสำเร็จที่ว่านั้นหน้าตามันจะเป็นอย่างไรเราพูดถึงเรื่องของความสำเร็จกันบ่อยใช่ไหมครับตั้งแต่ช่องนี้ถือกำเนิดมาหากนับคำว่าความสำเร็จผมน่าจะพูดเกิน 1,000 คำแล้วครับก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มกันตรงนี้ก่อนพอเราเห็นคำว่าความสำเร็จเราอาจจะมีนิยามความสำเร็จอยู่ในใจอยู่แล้วถ้าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นความมั่งคั่งเงินทองชื่อเสียงฐานะหรือแม้แต่ความฝันที่มันยิ่งใหญ่แต่ส่วนใหญ่ความสำเร็จที่เราต้องการถ้าหากให้พูดตรงๆก็คือความร่ำรวยใช่ไหมครับเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยความสำเร็จเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราได้มาแล้วก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นคำถามก็คือแล้วความสำเร็จที่แท้จริงเขาสร้างกันยังไงแล้วทำไมบางคนประสบความสำเร็จกับอีกบางคนทำแบบเดียวกับคนนั้นเลยแต่ไม่ประสบความสำเร็จผมจะยกตัวอย่างคุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องราวของ2พี่น้องตระกูลไรท์ไหมครับในตอนนั้นนะครับไม่ได้มีแค่2พี่น้องตระกูลไรท์ที่ผลิตเครื่องบินหรือสร้างเครื่องบินแล้วประสบผลสำเร็จนะครับจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีมาก่อนแล้วแต่ทำไมครับ2พี่น้องตระกูลไรท์ถึงเป็นบุคคลที่โด่งดังมากที่สุดจนไปอยู่ในหน้าหนังสือเรียนตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจหนังสือเล่มนี้ได้สรุปกฎของความสำเร็จออกมาเป็น5ข้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจเลยว่าแท้จริงแล้วความสำเร็จในแวดวงวิทยาศาสตร์นั้นเขาวัดกันยังไงเอาล่ะครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่บทนำเลยความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของคุณเลยครับแต่เป็นเรื่องของเราตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจหากลองวิเคราะห์กันลึกๆคุณเป็นเอกพจน์เป็นหนึ่งใช่ไหมครับส่วนเราเป็นพหูพจน์ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งมันเป็นเรื่องของพวกเราครับตรงนี้ผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจในตอนนั้นครับในช่วงเวลาของประวัติศาสตร์มีนักบินท่านหนึ่งเป็นนักบินเรดบารอนและก็นักบินเอสทั้งสองคนนี้เป็นนักบินเหมือนกันครับผมจะพูดถึงนักบินคนนี้ก่อนฟอร์ดริทโทเฟนครับเฟร็ดฟอร์ดริทโทเฟนเป็นทหารหนุ่มผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักบินที่เก่งที่สุดในเยอรมันสำหรับตอนนั้นในช่วงแรกครับฟอสริทโทเฟนเป็นทหารหน่วยพลาธิการแล้วก็ดันด้นตัวเองอยากจะไปเจอข้าศึกจริงๆอยากจะไปรบจริงจนสามารถพาตัวเองไปอยู่ในทีมหรือฝูงบินของอากาศยานของเยอรมันได้ในตอนนั้นครับฟอสริทโทเฟนขึ้นชื่อมากเพราะฟอสริทโทเฟนสามารถทำลายเครื่องบินของสัมพันธมิตรได้4 ลำภายใน1 วันครับเขายิงเครื่องบินตกไปถึง22 ลำในเดือนเมษายนปี 1917 เพียงแค่เดือนเดียวครับตลอดเส้นทางอาชีพของเขาฟอสริทโทเฟนยิงเครื่องบินตกทั้งสิ้น80 ลำซึ่งนับว่ามากกว่านักบินเดี่ยวคนไหนๆในสงครามโลกครั้งที่1ครับเขาขึ้นชื่อว่าเป็นนักบินเรดบารอนครับเรื่องราวของเรดบารอนยังคงถูกเล่าขานมานานกว่าศตวรรษ100 ปีไม่เพียงในเยอรมนีเขาอยู่ในหนังสือมากกว่า30 เล่มรวมถึงอัตชีวประวัติปี 1917 ที่เขาเขียนขึ้นในโรงพยาบาลตอนรักษาตัวซึ่งคุณผู้ฟังก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแปลกใจใช่ไหมครับก็ผลงานที่ดีก็ต้องนำไปสู่ความสำเร็จสิถ้าผมเป็นนักบินแล้วผมทำผลงานยิงเครื่องบินฆ่าศึกตกได้เยอะผมก็จะต้องโด่งดังใช่ไหมครับแต่พอมีอีกคนเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นแหละครับมันจะเริ่มมีความน่าสนใจคนนี้เป็นนักบินเหมือนกันครับชื่อว่าเรเน่ฟงครับคุณผู้ฟังน่าจะไม่คุ้นชื่อหรอกครับเรเน่ฟงเป็น
นักบินเหมือนกันครับในตอนนั้นเขาเป็นนักบินรบชาวฝรั่งเศสผู้ต่อสู้เพื่อฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามเดียวกันกับเรดบารอนเลยครับและเขาอ้างว่ายิงเครื่องบินเยอรมันตกไป127ลำ75ลำในจำนวนนี้ได้รับการยืนยันแน่ชัดครับตัวเลขดังกล่าวทำให้อย่างน้อยเขาก็เป็นนักบินเด่นลำดับที่2ของสงครามและที่แน่ๆคือจากสถิติทางวิทยาศาสตร์ครับฟงครับยิงแม่นกว่าเรดบารอนมากเขาแทบไม่เคยใช้กระสุนเกิน5นัดในการยิงเครื่องบิน1เครื่องเขายังสามารถขับเครื่องบินผ่านผลได้เก่งไม่เป็นสองรองใครด้วยและที่สำคัญพอมาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับฟอสริทโฟนครับคนแรกที่ผมเปรียบเทียบไปก่อนเขาเคยแพ้ศึก3ครั้งครั้งสุดท้ายจบชีวิตเขาด้วยอายุเพียง25ปีแต่เครื่องบินของเรเน่ฟงไม่เคยถูกกระสุนฆ่าศึกมาโดนเลยครับเขามักจบภารกิจในฐานะผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าเรเน่ฟงต้องยิงเครื่องฝ่ายตรงข้ามตกเพื่อป้องกันตัวเองและคำนวณหาทางหนีทีไล่ให้เหมาะเจาะกลยุทธ์ของฟงเหนือกว่าฟอนริชโชเฟนแน่ๆครับที่ฟอนริชโชเฟนหรือเรดบารอนมักจะใช้วิธียิงหรือจู่โจมจากด้านบนถ้าคุณผู้ฟังเคยดูหนังท็อปกันก็ภาพจะประมาณนั้นเลยครับแต่ปัญหาก็คือหากดูจากสถิติเรเน่ฟงเก่งกว่าก็จริงแต่ชื่อเสียงแทบไม่มีเลยครับทีนี้คำถามเดิมผลงานที่ดีจะนำไปสู่ความสำเร็จจริงๆหรือไม่หากพูดถึงแวดวงวิทยาศาสตร์คำตอบคือผลงานที่ดีมีส่วนส่งต่อความสำเร็จแต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับมันมีปัจจัยบางอย่างที่มากกว่านั้นและบางทีเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะฝากเรื่องราวนี้ไว้ก่อนนะครับต่อไปผมจะวางเรื่องราวแรกไว้ก่อนผมจะพูดถึงเรื่องราวที่2คุณผู้ฟังรู้จักโรซาพาร์คไหมครับคุณโรซาพาร์คเป็นผู้หญิงที่ต้องการยืนหยัดสิทธิความเท่าเทียมเธอเป็นผู้หญิงที่เลือกที่จะนั่งพื้นที่ของคนผิวขาวแล้วก็ไม่ยอมลุกจนเธอกลายเป็นคนที่เป็นผู้นำที่เรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมแต่คุณผู้ฟังครับก่อนหน้านั้นก็เคยมีคนทำแบบโรซาพาร์คแต่ไม่มีใครรู้จักเขาเลยเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังครับอีกตัวอย่างหนึ่งของคลอดิดคอวินวัยรุ่นแอฟริกันอเมริกันในเมืองมอนโกเมอรีรัฐแอลาบามาครับเขาไม่ยอมลุกยืนเพื่อมอบที่นั่งของตนให้ผู้โดยสารผิวขาวในปี 1955 เขาทำแบบนี้ก่อนโรซาพาร์คถึง 9 เดือนครับ 9 เดือนเลยนะครับการกระทำแบบเดียวกันเมืองเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันด้วยครับแต่ไม่เคยมีใครพูดถึงชื่อคอวินเลยสักครั้งหนึ่งและคุณผู้ฟังยังจำถึง2พี่น้องตระกูลไรท์ได้ไหมครับ2พี่น้องตระกูลไรท์ที่หนังสือเรียนสอนว่าเขาเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องบินแต่ในความจริงแล้วเที่ยวบินแรกเกิดขึ้น9 เดือนก่อนหน้าด้วยฝีมือของริชาร์ดเพียร์สชาวนิวซีแลนด์ดูเหมือนกับว่าผู้ค้นพบอะไรเป็นคนสุดท้ายกลับถูกมองว่าเป็นคนสำคัญไม่ใช่คนแรกทีนี้จะเริ่มสงสัยแล้วครับแล้วจริงๆความสำเร็จมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันนี่จึงเป็นเหตุผลครับความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของคุณหรือผลงานที่คุณทำมันเป็นเรื่องของเราและวิธีที่ผู้คนรับรู้ถึงผลงานของคุณนั่นเองแน่นอนครับการมีผลงานที่ดีเป็นสิ่งที่ต้องทำคงไม่มีใครจดจำเราใช่ไหมครับถ้าเราไม่ได้มีผลงานที่ดีทำผลงานอะไรออกมาย่ำแย่ก็ไม่มีใครจำเราแต่มันก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวเราอาจทำผลงานได้ดีแต่ไม่เคยถูกสังเกตมันก็อาจจะเป็นความจริงโหดร้ายที่พวกเราหลายคนเคยเผชิญขยันแทบตายสร้างผลงานมันดีมากเลยแต่ไม่มีใครสนใจตรงนี้แหละครับแต่อีกคนทำงานได้พอๆกันหรือแย่กว่าเรากลับได้รับคำสรรเสริญข้ามหน้าข้ามตามีศิลปินและนักคิดมากมายที่ประวัติศาสตร์ไม่เห็นหัวเพียงเพราะผู้ร่วมรุ่นตาไม่ถึงตรงนี้แหละครับทำให้ผมเห็นนิยามใหม่ของความสำเร็จนิยามใหม่ของความสำเร็จถือเป็นหลักการพื้นฐานสำหรับหนังสือเล่มนี้มันชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จเป็นปรากฏการณ์ส่วนรวมไม่ใช่ปรากฏการณ์ส่วนบุคคลนั่นเองและตรงนี้ผมจะขยายความสำเร็จอีกรอบหนึ่งความสำเร็จในแวดวงวิทยาศาสตร์มักจะเป็นใครสักคนที่เหนือค่าเฉลี่ยถูกจดจำเก่งกว่ามีผลงานที่เหนือกว่าคนทั่วไปอันนี้คือความสำเร็จในแวดวงวิทยาศาสตร์ส่วนความสำเร็จในเรื่องของการตั้งเป้าหมายชีวิตนิยามความสำเร็จชีวิตส่วนตัวตรงนั้นเราจะไม่นับครับเราจะนับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไปเลยซึ่งตรงนี้แหละครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงดูเป็นวิทยาศาสตร์ทีนี้คุณผู้ฟังยังจำนักบินทั้งสองคนที่ผมพูดไปได้ไหมครับเรดบารอนกับเรเน่ฟงเรดบารอนเป็นนักบินที่ถูกจดจำไปอยู่ในตำราเรียนเป็นนักบินของเยอรมันที่สามารถทำลายค่าศึกได้เยอะมากแต่ในขณะเดียวกันเรเน่ฟงทำผลงานได้ดีกว่าแต่ไม่ได้ถูกจดจำคุณผู้ฟังจำประโยคหนึ่งที่ผมพูดถึงเรดบารอนได้ไหมครับตอนเรดบารอนถูกจดจำครับเขาก็เสียชีวิตตอนอายุ25 ปี
แต่เรเน่ฟงครับไม่ใช่แบบนั้นเรเน่ฟงได้รับเกียรติยศทุกอย่างเท่าที่นักบินเอสสมควรได้รับในตอนนั้นชื่อเสียงส่งตัวเขาให้ได้รับเลือกตั้งเข้าไปนั่งในสภาฝรั่งเศสแต่แล้วครับโชคชะตาก็พลิกผันความผิดพลาดแรกก็คือเรเน่ฟงไม่เสียชีวิตครับเพราะอะไรหลังจากที่เรเน่ฟงเอาตัวรอดมาจากสงครามโลกครั้งที่1ได้เขาเข้าไปพัวพันกับวงการการเมืองที่ระสำระสายตอนกองทัพนาซีบุกยึดฝรั่งเศสในช่วง World War II ครับเขาล้มเหลวในฐานะนักบินสาธิตด้วยการขับเครื่องบินตกตอนพยายามบินเที่ยวแรกจากปารีสสู่นิวยอร์กเรเน่ฟงเลยไม่ถูกจดจำประมาณว่าผมจะพูดง่ายๆก็คือเคยสร้างผลงานไว้ดีมากเลยแต่เผอิญไม่เสียชีวิตแล้วมีโอกาสไปทำงานใหม่แล้วล้มเหลวออกมาไม่เป็นท่าแถมไปยุ่งกับการเมืองอีกคนก็ไม่สนใจแล้วครับมองว่าเรเน่ฟงทำผลงานไม่ดีละล้มเหลวแล้วนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เรเน่ฟงไม่ได้ถูกจดจำตรงนี้ทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟังรู้จักท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไหมครับอดีตกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเคยได้ยินเรื่องราวหนึ่งซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะจริงเหตุผลที่ผู้คนทั้งโลกจดจำเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเพราะหนึ่งเขาเป็นกุนซือที่เก่งวางแผนดีวางกลยุทธ์ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นทีมชั้นนำของโลกและอย่างที่สองเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันลาออกถูกเวลาครับคุณผู้ฟังหากสังเกตดีๆหากใครเป็นแฟนผีแดงนะครับหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันออกคือคะแนนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกต่ำเลยครับผลงานไม่ดีเลยเพราะเขาเริ่มเห็นสัญญาณแปลกๆเลยว่าถ้าเขายังคุมทีมต่อชื่อเสียงที่เขาอุตส่าห์สร้างมาอาจจะไม่ดีก็ได้ต่อให้เขาจะเก่งขนาดไหนแต่โมเมนตัมของทีมตอนนี้กำลังลงเหวงั้นเขาชิงลาออกเนียนๆเลยดีกว่าผู้คนจะได้จดจำนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลือกที่จะลาออกตอนแมนยูยังอยู่อันดับต้นๆในพรีเมียร์ลีกก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้ครับแต่ผมว่าไทมิ่งมันเหมาะมากไทมิ่งมันเหมาะมากจริงๆผมเลยคิดอีกแบบหนึ่งสมมุติถ้าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยู่ต่อแล้วทีมไม่สามารถทำผลงานได้ผลงานไม่ดีตกไปอยู่อันดับกลางๆหรืออันดับท้ายตารางชื่อเสียงเขาอาจจะไม่ได้ดังเหมือนทุกวันนี้ก็ได้จริงหรือเปล่าครับลองเอาไปตั้งคำถามกันดูผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจไหนๆผมก็พูดถึงฟุตบอลแล้วผมจะพูดอีกคนหนึ่งแล้วกันครับคุณสตีเฟนเจอราร์ดครับถือว่าเป็นอดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูลที่เก่งมีความเป็นผู้นำสูงมากแต่เผอิญครับนัดสุดท้ายของเขาเราจดจำว่าสตีเฟนเจอราร์ดลื่นกลางสนามฟุตบอลแล้วก็ถูกกองหน้าของเชลซีชิงลูกบอลยิงเข้าประตูของฝั่งลิเวอร์พูลเลยเราเลยจดจำว่าสตีเฟนเจอราร์ดจบอาชีพการค้าแข่งด้วยการลื่นอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับแต่ผมว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่เพราะผมเห็นว่ากัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่หรือคนที่เก่งถูกจดจำมักจะจบการค้าแข่งของตัวเองด้วยความประทับใจเสมอเอาละครับผมได้เล่าเรื่องราวของความสำเร็จไปแล้วคุณผู้ฟังจะเห็นว่าแท้จริงแล้วเนี่ยหากพูดถึงความสำเร็จในแวดวงวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องของเรามันอยู่ที่ว่าคนอื่นจะยอมรับในสิ่งที่คุณทำหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราเพียงคนเดียวนี่คือความเป็นวิทยาศาสตร์งั้นผมจะพาคุณผู้ฟังมาทีละกฎเลยสำหรับหนังสือเล่มนี้ได้เริ่มที่กฎข้อแรกผลงานจะขับเคลื่อนความสำเร็จแต่ถ้าผลงานของคุณวัดค่าไม่ได้เครือข่ายจะเป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จแทนตรงนี้ผมจะพูดให้ง่ายๆที่สุดเลยสมมติคุณผู้ฟังสร้างผลงานบางอย่างสมมติเป็นศิลปะงานศิลปะมันวัดค่าเป็นตัวเลขไม่ได้ใช่ไหมครับมันวัดได้เพียงแค่ความรู้สึกแต่ครับผลงานศิลปะบนโลกนี้มีเยอะมากเลยแต่ทำไมครับจะต้องมีบางงานที่เด่นกว่าคนอื่นเช่นโมนาลิซางานของโมซาร์ทงานหนึ่งของฮิตเลอร์ที่เขียนออกมาโด่งดังมากเลยเป็นงานศิลปะเหมือนกันก็จริงวัดค่าไม่ได้แต่ความโดดเด่นแตกต่างกันเหตุผลเป็นเพราะอย่างนี้ครับเพราะหากผลงานวัดค่าไม่ได้เครือข่ายหรือผู้คนนั่นแหละจะเป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จแทนยิ่งผมดูงานนี้แล้วผมรู้สึกชอบผมไปบอกต่อคนอื่นก็คิดตามสิ่งที่ผมพูดเชื่อในสิ่งที่ผมคิดเขาก็รู้สึกชอบเหมือนกันพอคนหลายๆคนชอบเข้าผลงานนั้นมีมูลค่าเลยคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับงานวัดค่าไม่ได้แต่ความสำเร็จของงานนั้นขึ้นอยู่กับว่าคนที่ดูงานคุณรู้สึกอย่างไรกับงานนั้นแล้วจำนวนคนที่รู้สึกมากขนาดไหนนั่นแหละครับปริมาณความสำเร็จที่จะเริ่มวัดค่าได้ในภายหลังผมจะยกตัวอย่างถึงงานศิลปะให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับเป็นภาพของโมนาลิซาครับโมนาลิซาขึ้นชื่อว่าเป็นภาพที่ทุกท่านที่ฟังผมอยู่รู้จักแน่นอนโมนาลิซาเป็นงานศิลปะที่ผู้คนในโลกให้ความสำคัญแต่ในประวัติศาสตร์นะครับภาพโมนาลิซาเคยถูกแขวนแกร่วบนผนังออฟฟิศเล็กๆ
ถือว่าไม่มีมูลค่านะครับในตอนนั้นก่อนศตวรรษที่แล้วโมนาลิซาเป็นเพียงภาพหนึ่งในบรรดาหลายร้อยหลายพันภาพในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เท่านั้นครับแต่ชื่อเสียงของโมนาลิซานะครับมาจากการที่มันถูกขโมยตอนกลางวันในปี 1911 จนทำให้เกิดการตามล่าหัวขโมยไปทั่วโลกครับการตามล่าครั้งนี้กลายเป็นเรื่องลึกลับที่มีฉากเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างนิวยอร์กปารีสไปจนถึงโรมปริศนาที่ซับซ้อนว่าภาพมันหายไปไหนครั้งหนึ่งตำรวจเข้าใจปิกัสโซผิดจนจับกลุ่มปิกัสโซในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดเรื่องอื้อฉาวยาวนาน2 ปีนี่ครับไปสร้างชื่อเสียงให้ภาพโมนาลิซาจนท้ายที่สุดโมนาลิซากลายเป็นสมบัติแสนสำคัญมีการประเมินว่าหากซื้อขายภาพนี้มันจะมีราคาสูงถึง 1,500 ล้านดอลลาร์ครับหากศิลปะไม่มีมูลค่าในตัวเองแล้วราคา 1,500 ล้านดอลลาร์มาจากไหนคำตอบก็คือเครือข่ายนั่นเองนี่คือเครือข่ายที่ผมพูดถึงครับมันมีเรื่องราวมันมีที่มาที่ไปผู้คนเริ่มให้ความสนใจแล้วพอคนให้ความสนใจเข้าบวกกับภาพโมนาลิซาในตอนนั้นตำรวจหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอกลายเป็นเรื่องลึกลับภาพมีมูลค่าเลยนี่คือกฎแรกแห่งความสำเร็จหากความสำเร็จวัดปริมาณไม่ได้เครือข่ายจะเป็นคนผลักดันความสำเร็จนั้นในทันทีทันใดทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆการทำงานบางทีงานที่เราทำบางงานมันอาจจะวัดค่าไม่ได้แต่ถ้างานที่วัดค่าได้เช่นการแข่งขันกีฬาอันนั้นถ้าเราทำคะแนนได้ดีกว่าเราก็ชนะแต่ส่วนใหญ่หลายงานครับมันจะวัดค่าไม่ได้สิ่งหนึ่งที่จะผลักดันว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำนี้ครับ connection ครับพื้นที่ที่คุณอยู่คนที่คุณคบด้วยผมจะเริ่มตรงนี้ก่อนพื้นที่ที่คุณอยู่สมมติว่าคุณผู้ฟังเขียนงานศิลปะการที่งานศิลปะของคุณไปอยู่กับแกลเลอรี่ไหนมันก็มีผลมากๆสมมุติผมจะเขียนหนังสือแล้วหนังสือของผมไปอยู่กับสำนักพิมพ์ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากเท่าที่ควรความสำเร็จของผมมันก็จะไปได้ไม่ไกลหากเทียบกับสำนักพิมพ์ที่มีชื่อเสียงมากกว่าตรงนี้มีผลมากครับหรือแม้แต่การทำธุรกิจคอนเนคชั่นมีผลมากครับอันนี้ต้องยอมรับจริงๆถึงแม้เราจะไม่ชอบเรื่องของการยุ่งเกี่ยวกับคนมากนักแต่คอนเนคชั่นจะเป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จหรือแบรนด์ของเรานั่นเองแต่อย่าลืมนะครับผมอาจจะพูดถึงเรื่องของเครือข่ายสำคัญก็จริงแต่แรกเริ่มเดิมทีคุณก็จะต้องมีผลงานที่ดีก่อนเท่านั้นเลยครับคุณจะต้องมีผลงานบางอย่างที่คิดว่าดึงศักยภาพตัวตนของคุณออกมามากที่สุดก่อนโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้เราอยู่ในศตวรรษที่21ใช่ไหมครับถึงแม้เราจะมีโลกของอินเทอร์เน็ตเข้ามาแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าหากอยากก้าวหน้าโดยเฉพาะงานที่อิงอยู่กับเทคโนโลยียังไงคุณก็ต้องเข้าเมืองไปอยู่ในสถานที่ที่คนที่เก่งเทคโนโลยีเขาอยู่กันถ้าหากเราอยู่ไกลจากพวกเขาเลยโอกาสที่จะได้รับข่าวสารโอกาสที่จะได้เจอคอนเนคชั่นดีๆมันก็น้อยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือความจริงเช่นกันมันคือเครือข่ายครับผมได้วางกฎข้อที่1ให้คุณผู้ฟังเข้าใจไปแล้วบางความสำเร็จบางผลงานถ้ามันวัดค่าไม่ได้เครือข่ายนี่แหละจะเป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จกฎข้อที่2ผลงานมีขีดจำกัดแต่ความสำเร็จไม่มีครับผลงานของคุณสิ่งที่คุณทำประสิทธิภาพในงานของคุณหรือประสิทธิผลมันจะมีข้อจำกัดแต่ความสำเร็จของงานนั้นไม่มีเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจสำหรับข้อนี้จะคล้ายๆกับบทนำที่ผมพูดไปในตอนแรกผมจะเปรียบเทียบกับบริบทนี้นะครับกรรมการตัดสินไวน์ครับไวน์ที่เป็นแอลกอฮอล์นั่นเองคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาก่อนก็คือไวน์ชั้นเลิศนะครับทุกชนิดกรรมการจะต้องตัดสินไวน์ด้วยการชิมคำถามก็คือเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่กรรมการตัดสินมันถูกต้องคำตอบนะครับไม่มีทางรู้เลยครับไม่รู้เลยลิ้นคนการที่เราจะรู้ว่ามันอร่อยหรือว่ามันดีเลิศหรือเปล่ามันก็มาจากความรู้สึกใช่ไหมครับหากเขาลองเปรียบเทียบกันจริงๆกรรมการที่ตัดสินไวน์กับเอาคนธรรมดามาตัดสินบางทีผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ต่างกันด้วยซ้ำเพราะมนุษย์จะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีความยากก็คือหากไวน์ทุกขวดเป็นไวน์ชั้นเลิศมันจะตัดสินยังไงใช่ไหมครับยิ่งเป็นไวน์ชั้นเลิศด้วยกันมันยิ่งดูยากเพราะมันดีไปหมดเลยแต่หากตรงกันข้ามหากผมเอาไวน์ชั้นแย่มาเทียบกับไวน์ชั้นเลิศอันนี้อาจจะตัดสินได้ง่ายหน่อยตรงนี้แหละครับผมสงสารกรรมการเลยตอนอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะทุกขวดเป็นไวน์ชั้นเลิศและบางทีเป็น10-20 ขวดตัดสินกันยังไงล่ะทีนี้ซึ่งในงานวิจัยที่เขาสังเกตมานะครับเขาแอบเอาไวน์ชั้นเลิศเลยให้กรรมการชิมใส่ไว้3 ขวดและ3 ขวดนั้นคือไวน์ชนิดเดียวกันเขาให้กรรมการชิม3 ครั้งให้คะแนนแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลยครับครั้งแรก80ครั้งที่2 90ครั้งที่3 96ค
คุณผู้ฟังเห็นความแปลกๆไหมครับทีนี้ผมจะยกตัวอย่างอีกบริบทหนึ่งยูเซนโบครับยูเซนโบขึ้นชื่อว่าเป็นชายที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกเอาชนะโยฮันเบลกและไทสันเกย์ไปด้วยเวลาเพียง 0.11 วินาทีมันเป็นความแตกต่างเพียง 1% ครับและสิ่งสำคัญก็คือความเร็วของยูเซนโบครับใกล้จะแตะขีดจำกัดของมนุษย์แล้วครับหากมนุษย์ยังไม่ได้รับการพัฒนายีนหรือเจอเทคโนโลยีที่มันทันสมัยกว่านั้นมนุษย์จะไปได้ไม่ไกลกว่าที่ยูเซนโบวิ่งแล้วตรงนี้คือคำนิยามของคำว่าผลงานมันมีขีดจำกัดครับผลงานที่คุณสร้างได้มีขีดจำกัดเขาบอกว่าทุกๆอย่างที่เราฝึกฝนความเก่งของเรายิ่งฝึกไปเรื่อยๆมันจะเป็นกราฟรูประฆังคว่ำครับคุณผู้ฟังคิดถึงระฆังมันจะสูงตรงกลางส่วนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันจะต่ำใช่ไหมครับทุกสิ่งที่เราฝึกพอฝึกไปเรื่อยๆมันจะเริ่มไม่พัฒนาแล้วเหมือนที่คุณผู้ฟังเล่น ROV กันในโทรศัพท์เวลแรกๆนี่ขึ้นง่ายมากเลยแต่เวลหลังๆกว่าจะขึ้นได้เลือดตาแทบกระเด็นชีวิตจริงเป็นแบบนั้นเลยครับในการฝึกฝนพอถึงจุดหนึ่งความเก่งของเรามันจะไปได้ไม่ไกลกว่านั้นแล้วเหมือนที่ยูเซนโบครับความเร็วของยูเซนโบจะไปได้ไม่ไกลกว่านี้เกิน1หรือ2วิแล้วครับแต่ประเด็นก็คือแต่ถ้ามีคนวิ่งเร็วได้เท่ากับยูเซนโบความสำเร็จของเขาอาจจะดังกว่ายูเซนโบก็ได้เขาอาจจะมีชื่อเสียงมากกว่าก็ได้ตรงนี้แหละครับผลงานมีข้อจำกัดแต่ความสำเร็จชื่อเสียงความมั่งคั่งหรืออิทธิพลที่มีต่อผู้อื่นอันนี้ไม่มีข้อจำกัดเลยไปได้เรื่อยๆยิ่งเรามีความสำเร็จมันจะทบทวีกันต่อไปเรื่อยๆครับข้อนี้ถ้าหากให้ผมพูดง่ายๆนะครับสมมุติถ้าคุณผู้ฟังเป็นนักวิ่งและอยากวิ่งให้เร็วที่สุดคุณอาจไม่จำเป็นต้องวิ่งเก่งเท่ายูเซนโบลต์คุณก็สามารถประสบความสำเร็จมากกว่าเขาได้ครับคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มเห็นเขาลางของความสำเร็จในทางวิทยาศาสตร์หรือโลกแห่งความเป็นจริงมาบ้างแล้วหากคุณอยากจะวาดรูปคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องวาดเก่งเท่าปิกัสโซก็ได้แต่คุณอาจประสบความสำเร็จมากกว่าเขาได้ต่อไปผมพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อที่3ความสำเร็จที่ผ่านมาคูณความเหมาะสมเท่ากับความสำเร็จในอนาคตความสำเร็จเป็นเรื่องที่ต้องบริหารใช่ไหมครับวันนี้ประสบความสำเร็จอีกไม่นานอาจจะล้มเหลวก็ได้คนที่เคยเป็นซูเปอร์สตาร์อาจจะเป็นดาวหล่นจากฟ้าเพราะทำตัวไม่เหมาะสมตรงนี้แหละครับคือความเหมาะสมที่ผมนิยามถึงความสำเร็จที่ผ่านมาคูณความเหมาะสมเท่ากับความสำเร็จในอนาคตข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่องของการวางตัวการมีอีโก้พอคนคนนึงเก่งมากขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์ก็เริ่มเปลี่ยนไปไม่ถ่อมตัวเริ่มไม่ฟังคนอื่นเริ่มวางมาตรตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดที่ใหญ่มากว่าความสำเร็จที่คุณมีมันจะเป็นความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิมหรือไม่หรือมันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ร่วงลงเหวตรงนี้คือตัวกำหนดที่สำคัญมากมันคือคำว่าความเหมาะสมนั่นเองครับข้อนี้ผมจะยกตัวอย่างของเพลงนะครับในโลกนี้มีเพลงผมนับจำนวนไม่มีทางนับทันแน่นอนแต่เพลงครับหากคุณผู้ฟังสังเกตดีๆในแต่ละช่วงเวลาจะมีเพลงที่ขึ้นท็อปชาร์ตเลยอยู่อันดับ1 2 3แต่ไม่นานครับเพลงเหล่านั้นก็จะหล่นหายไปแต่ก็จะมีบางเพลงเช่นกันอาจจะขึ้นอยู่ท็อปชาร์ตแต่อาจจะไม่ได้ขึ้นมาเร็วแต่กลับกลายเป็นเพลงอมตะที่ผู้คนจดจำอย่างเช่นเพลงของเอ็ดชีแรนเพลงของอเดลเพลงของเขาผมไม่รู้ว่าได้ขึ้นท็อปชาร์ตหรือเปล่าแต่มักจะเป็นเพลงที่คนฟังแล้วจำได้คนฟังและคุ้นเคยถ้า Taylor Swift นี่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังรู้จักแน่นอนตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่กำหนดเลยว่าความสำเร็จนั้นจะยั่งยืนและยิ่งใหญ่หรือเปล่าการกลับมายืนหนึ่งของเพลงที่คนทั้งโลกจดจำบอกเราว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นของเพลงในระยะแรกอาจจะวัดไม่ได้หรอกว่าเพลงนั้นดีจริงหรือเปล่าแต่ในเกมยาวในระยะยาวเราจะรู้เองว่าเพลงนั้นดีจริงหรือไม่หากเพลงนั้นดีจริงผู้คนก็จะยังฟังอยู่แต่ถ้าเพลงนั้นมาแล้วก็หายไปเลยแสดงว่าเพลงนั้นเป็นของไม่จริงครับตรงนี้แหละครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้แบบนี้ความเหมาะสมและปรากฏการณ์จะยิ่งทบทวีคูณมากขึ้นหากผลงานที่คุณทำเป็นผลงานที่ดีจริงๆถึงแม้ในตอนแรกมันช้ามากเลยกว่าจะประสบความสำเร็จแต่ถ้ามันดีจริงๆวันใดวันหนึ่งพอมันประสบความสำเร็จเข้ามันก็จะยืนอยู่บนหิ้งนั้นตลอดกาลวงเล็บถ้ามันดีจริงข้อนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆนะครับผมจะอิงอยู่กับ3บริบทแรกก็คือสมมุติผมทำของมาขายผมทำการตลาดดีมากเลยในระยะสั้นลูกค้าซื้อลูกค้าชอบขายดีมากแต่เผอิญครับจริงๆผมก็เห็นแล้วว่าสินค้ามีปัญหาแล้วผมก็ไม่ได้แก้บริการก็ไม่มี Product ใช้ไปเริ่มมีปัญหา
ในระยะแรกผมอาจจะได้เงินมาเยอะก็จริงแต่คุณผู้ฟังคิดว่าในระยะหลังลูกค้าจะมาซื้อต่อไหมครับไม่ใช่ไหมครับเพราะสินค้าไม่ได้ดีจริงถึงแม้ผมจะลงทุนกับการตลาดแต่ถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีครับในบริบทชีวิตจริงผมจะเอาเป็นบุคคลแล้วกันคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จทำผลงานบางอย่างได้ดีมากเลยแต่เผอิญวางตัวผิดครับเจอข่าวเฉาหรือเจอข่าวลือบางอย่างที่ทำให้คนคนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งคำว่าชื่อเสียงเป็นอะไรที่เปราะบางมากและผมเชื่อว่าเราต่างก็เคยได้เห็นกรณีศึกษาจากบุคคลเหล่านั้นมาก่อนแล้วมันก็คือความเป็นจริงครับมันคือความเหมาะสมนั่นเองกับอีกบริบทหนึ่งคือผลงานที่เราทำผลงานที่เราทำหากมันเป็นผลงานที่ดีเราขยันทำออกมาด้วยความตั้งใจต่อให้ตอนนั้นมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าวันหนึ่งผลงานนั้นมีคนมาเห็นแล้วมันเริ่มมีชื่อเสียงในตัวมันเองแล้วคุณจะไม่ต้องกังวลเลยเพราะสิ่งที่คุณทำมันคือสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันดีที่สุดแล้วคุณทำออกมาเต็มศักยภาพของตัวเองแล้วนี่คือกฎข้อที่3ครับกฎข้อที่4ครับข้อนี้อาจจะเป็นด้านมืดของความสำเร็จผมจะพูดอย่างนั้นก็ได้ความสำเร็จของทีมวงเล็บนะครับของทีมมาจากความหลากหลายของไอเดียและสมดุลการบริหารแต่จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้รับเครดิตในเรื่องของสร้างเครื่องบินมีคนสร้างเครื่องบินจริงๆมีเยอะครับแต่เราจดจำแค่2พี่น้องตระกูลไรท์ใช่ไหมครับในแวดวงวิทยาศาสตร์คนส่วนใหญ่จะนึกถึงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่ก็เซอร์ไอแซคนิวตันก่อนเลยแต่ถามว่านักวิทยาศาสตร์เก่งๆบนโลกนี้มีกี่คนครับเพียบใช่ไหมครับแต่จะมีอยู่ไม่กี่คนที่เรานึกชื่อแล้วก็ร้องอ๋อขึ้นมาเลยจะมีเพียงแค่คนเดียวด้วยซ้ำครับในแวดวงนั้นที่ได้รับเครดิตถึงแม้ว่าการที่จะสร้างผลงานอะไรมาจะต้องใช้ทีมจะต้องใช้คนแต่ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่พยายามใช้พลังงานให้น้อยที่สุดในการตัดสินเขาก็เลยดูเลยว่าใครเด่นสุดใครเป็นคนรับเครดิตใครเป็นหัวหน้านี่เป็นเหตุผลครับทำไมงานอะไรก็ตามที่พนักงานร่วมมือกันทำแต่จะมีคนคนเดียวเท่านั้นที่หัวหน้าเห็นหรือลูกค้าเห็นมันคือความจริงของความสำเร็จครับผมจะยกตัวอย่างตอนเราไปดูคอนเสิร์ตในการเล่นคอนเสิร์ตก็จะมีมือกลองมือกีตาร์มือคีย์บอร์ดมือเบสแล้วก็นักร้องใช่ไหมครับถามว่าตอนนั้นใครเด่นสุดครับยังไงก็ไม่พ้นนักร้องใช่ไหมครับถึงแม้ว่าตรงนั้นจะมีคนอยู่ 5-6 คนก็ตามซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับกฎข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการสูญเสียโอกาสหรือไม่ได้รับเครดิตมันเป็นข้อค้นพบที่ทำให้เราเข้าใจว่าสังคมเราแบ่งปันผลรางวัลและชื่อเสียงกันอย่างไรข้อนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังเก็บเป็นความลับมากเลยเวลาร่วมงานกับใครทำยังไงก็ได้ให้คุณเด่นข้อนี้เป็นแบบนี้จริงๆครับหนังสือเล่มนี้บอกแบบนี้เลยกฎข้อแรกที่ผมพูดไปก็คือเครือข่ายจะทำหน้าที่มอบเครดิตไม่ใช่ปัจเจกสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ลื่นไหลและไพศาลที่รายล้อมเราก็จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จแต่อย่างไรก็ตามแล้วเวลาทำโครงการหรือทำงานกับใครผู้เขียนหนังสือเล่มนี้บอกว่ากฎที่เขาจะพิจารณาทุกครั้งเวลาร่วมงานกับใครหรือรับงานก็คือการแบ่งเครดิตเขาจะต้องทำให้ตัวเองเด่นออกมาบ้างเพราะถ้าหากเพิกเฉยต่อกฎการแบ่งเครดิตและธรรมชาติของมนุษย์งานที่เขาทำแต่ละโครงการต่อให้ทำงานหนักขนาดไหนแต่ถ้าไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้ถูกจดจำเขาก็เหนื่อยฟรีสำหรับนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่แน่นอนครับในชีวิตเราบางทีมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะได้ดั่งใจบางงานเราอาจจะไม่ได้รับอะไรเลยอาจจะได้รับเงินแต่ไม่มีใครจดจำเราวิธีแก้ทำอย่างไรล่ะผมก็จะโยงมาที่กฎข้อสุดท้ายครับกฎข้อที่5หนังสือเล่มนี้จะยาวระดับหนึ่งความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับประโยคนี้เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับนี่คือกฎข้อที่5ครับใช่แล้วครับคุณผู้ฟังความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นหากอยากประสบความสำเร็จก็จะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์การลงมือทำให้มากที่สุดหากอยากถูกลอตเตอรี่อย่างน้อยครับซื้อลอตเตอรี่ให้เยอะไว้ก่อนเหมือนกันเลยทั้ง4กฎที่ผมพูดมากฎข้อนี้จะสำคัญสุดการทำงานหนักผสานกับทักษะท้ายที่สุดมันจะชนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่มันจะชนะแน่ๆถ้าหากให้ผมสรุปกฎข้อนี้ก็คือคุณผู้ฟังหากอยากประสบความสำเร็จอยากมีชื่อเสียงอยากโด่งดังคุณก็จะต้องสร้างความสำเร็จมาก่อนเท่านั้นเลยครับคุณจะต้องมีความสำเร็จบางอย่างก่อนแล้วเจ้าความสำเร็จนั่นแหละให้คุณเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวให้คุณเก็บไว้เป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดและหลังจากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือสร้างความสำเร็จเพิ่มครับแล้วความสำเร็จมันจะเป็นดอกเบี้ยทบต้นมาทบกันเองมันจึงเป็นเรื่องที่สามารถอธิบายได้แบบนี้ทุกคนที่ประสบความสำเร็จเริ่มต้นมาจากการที่เขาสร้างความสำเร็จเล็กๆก่อนแล้วความสำเร็จใหม่เริ่มมาชื่อเสียงเริ่มมาความมั่งคั่งเริ่มมาแล้วมันก็ทบทวีตามไปด้วยผมจึงสรุปได้แบบนี้สิ่งที่สร้างความสำเร็จได้มากที่สุด
คือความสำเร็จครับความสำเร็จคูณกันไปเรื่อยๆนั่นเองฉะนั้นหากมีความฝันพยายามอย่าหยุดวันนี้คุณอาจจะล้มเหลวสิ่งที่คุณทำวันแรกมักจะไม่ค่อยสำเร็จครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อความสำเร็จแรกมันเกิดรีบสร้างความสำเร็จที่สองให้เร็วที่สุดถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเร็วเท่านั้นเลยครับนี่คือกฎข้อที่5แต่สิ่งที่ผมรู้สึกถึงความจริงบางอย่างก็คือในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ความสำเร็จแต่เขาไม่ได้สนใจเรื่องพรสวรรค์เลยครับเขาไม่ได้สนใจต้นทุนชีวิตของแต่ละคนเลยแต่ความสำเร็จมันมีกฎของมันเองหากคุณไม่เก่งแค่พยายามฝึกฝนถึงฝึกฝนแล้วบางทีอาจจะไม่สำเร็จก็ได้แต่ก็ใช่ว่าพอไม่สำเร็จแล้วจะไม่สำเร็จไปทั้งชีวิตนี่คือความจริงครับมันคือวิทยาศาสตร์เลยและตอนนี้เองคุณผู้ฟังก็ดูแล้วว่ากฎแห่งความสำเร็จซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องราวความสำเร็จทุกแห่งหนหากคุณไม่เก่งแต่แท้จริงแล้วความไม่เก่งเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้กำหนดว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่สำเร็จเรามีโอกาสสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้เสมอไม่สำคัญเลยว่าคุณเป็นใครเกิดที่ไหนมีต้นทุนชีวิตเท่าไหร่มีแขนมีขาครบหรือไม่บางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวไปทั้งหมดและผมขอให้คุณผู้ฟังเอากฎนี้แหละครับสร้างความสำเร็จเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าแทนที่จะต้องรอโชคชะตาฟ้าฝนตอนนี้คุณผู้ฟังมีวิทยาศาสตร์ช่วยแก้ปัญหาทั้งปัจเจกและสังคมนะครับนี่เป็นหนังสือที่ผมนำบทสรุปมาให้คุณผู้ฟังนะครับสารภาพเลยว่าระหว่างที่นั่งสรุปตอนนี้สมองจะระเบิดเลยครับเป็นหนังสือที่สรุปยากระดับหนึ่งเพราะจะต้องใช้การตีความในระดับหนึ่งนะครับก็ถ้าคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันเอางานวิทยาศาสตร์นี้ไปสร้างความสำเร็จให้ชีวิตนะครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้จากช่อง Secrets Diary นะครับเป็นความรู้แบบใหม่ที่ผมเองอาจจะไม่ค่อยได้เอามาพูดในช่องนี้ถูกสัมภาษณ์นั่นเองและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ